คลิปที่2นี้นะครับจะเป็นคลิปการแนะนำการใช้ฟังก์ชัน Generator นะครับโดยเมื่อน้องๆได้ทำการเปิดเครื่องแล้วเนี่ยจะพบว่ามีปุ่มนะครับให้กดมากมายนะครับปุ่มในแถวแรกนี้นะครับเมื่อเราดูที่หน้าจอจะพบว่าเป็นการปุ่มเนี่ยที่เลือกในการปรับของความถี่นะครับปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่มที่เลือกใช้สำหรับการปรับ Amplitude นะครับปุ่มที่3เป็นปุ่มที่ใช้เลือกสำหรับการปรับการค่าของการ offset นะครับนอกจากนี้แล้วยังมีปุ่มที่สามารถสร้างเลือกว่าจะใช้สัญญาณในฟังก์ชันอะไรนะครับเช่นฟังก์ชันไซน์ฟังก์ชันสแควร์สามเหลี่ยมนะครับเพาน้อยหรือว่าขั้นบันไดนะครับมีปุ่มตัวเลขนะครับเอาไว้ระบุว่าเราต้องการความถี่เท่าไหร่ amplitude เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีปุ่ม output ครับใช้สำหรับการปล่อยสัญญาณออกมานะครับแล้วก็มีปุ่มตัวนี้เอาไว้ปรับละเอียดครับเนื่องจากอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์สร้างสัญญาณนะครับเราจะไม่สามารถเห็นสัญญาณได้นะครับจากอุปกรณ์ชิ้นนี้เราจึงต้องใช้ตัวอุปกรณ์ออสซิลโลสโคปนะครับเป็นตัวแสดงสัญญาณให้เราดูนะครับตัวแสดงสัญญาณให้เราดูผมจะทำการต่อสัญญาณนะครับจากฟังก์ชัน Generator นะครับโดยใช้สายสโคป1เส้นและสัญญาณจะเข้าสู่เครื่องสโคปโดยใช้สายสโคปอีก1เส้นนะครับวิธีการต่อนั้นเราก็จะใช้สายปากคีบสีดำนะครับคีบหาสีดำสีแดงคีบกับสีแดงครับนี่นะครับตอนนี้ผมทำการต่อเข้าสู่สโคปนะครับ Channel ที่1นะครับผมจะทำการเลือกความถี่ครับก็ทำการกดปุ่มแรกนะครับจากนั้นก็เลือกความถี่สมมุติอยู่ที่10กิโลเฮิรตซ์นะครับผมก็จะคีย์ข้อมูลลงไปว่า10นะครับและจะต้องทำการเลือกนะครับว่าจะใช้หน่วยอะไรเมกะเฮิรตซ์กิโลเฮิรตซ์แล้วก็เฮิรตซ์นะครับกิโลเฮิรตซ์ผมก็เลือกกิโลเฮิรตซ์นะครับแอมพลิจูดนะครับผมต้องเลือกกดก่อนว่าจะปรับค่าแอมพลิจูดนะครับผมก็จะกดปุ่มแอมพลิจูดจากนั้นก็จะเลือกว่าจะใช้แอมพลิจูดกี่โวลต์พีคทูพีคนะครับกี่โวลต์พีคทูพีคในนี้ผมจะลองกด2โวลต์พีคทูพีคนะครับ2โวลต์พีคทูพีคก็เลือกหน่วยนะครับจากนั้นจะพบว่าสัญญาณนี้ยังไม่ได้ออกมาสู่ข้างนอกเลยสัญญาณจอออสซิลโลสโคปยังคงว่างเปล่าอยู่นะครับต้องทำการปล่อยสัญญาณมาก่อนโดยการกดปุ่ม output จะพบว่ามีตัวสัญญาณขึ้นมานะครับมีตัวสัญญาณขึ้นมานะครับหลังจากที่เราคีย์ข้อมูลสู่ฟังก์ชัน Generator แล้วเนี่ยเราจะต้องมาปรับหน้าจอสโคปนะครับย้ำว่าปรับที่หน้าจอสโคปนะครับไม่ได้ปรับที่ฟังก์ชัน Generator แล้วนะครับผมก็จะย้ายหน้าจอไปที่ตัว Oscilloscope นะครับเราพบว่าสัญญาณนั้นเป็นรูปนะครับสีเหลืองเป็นปื้นยาวๆนะครับเราจะต้องทำการซูมนะครับขยายนะครับโดยการปรับ time per dip ครับper dip นะครับผมนี้นะครับผมจะหมุนนะครับเราพบว่าสัญญาณจะเริ่มคลี่ออกมานะครับคลี่ออกมาน้องๆจะเห็นว่าสัญญาณนั้นยังคงเลื่อนนะครับไม่หยุดนิ่งนะครับผมจะต้องทำการทริคนะครับวิธีการทริคก็คือเลือกซอสก่อนว่าจะทริค channel ไหนต้องเลือก channel นะครับเลือก channel 1ต่อ channel 1เลือก channel 1กดเลือก channel ปรับเลเวลของการทริคนะครับย้ายลงมาให้ทับลูกคลื่นนะครับจากนั้นจะเห็นว่าโอ้มันเล็กไปนิดนึงนะครับผมก็จะทำการปรับโวลต์เปอร์ดิฟนะครับก็จะเห็นว่าสามารถขยายละต้องการเลื่อนบนล่างก็ทำการปรับ position นะครับเห็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมทำนี้อยู่ที่หน้าจอสโคปนะครับไม่ได้ยุ่งกับฟังก์ชัน Generator เลยนะครับต่อมาผมบอกว่าผมจะลองเปลี่ยนสัญญาณจากจากไซน์เวฟเป็นสแควร์เวฟนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะไปกดที่ฟังก์ชัน Generator นะครับผมต้องการเลือกฟังก์ชันว่าเปลี่ยนจากไซน์เป็นสแควร์นะครับเปลี่ยนจากไซน์เป็นสแควร์นะผมต้องการกด1ครั้งจะพบว่ากลายเป็นสี่เหลี่ยมนะครับที่ความถี่เท่ากัน Amplitude เท่ากัน
นะครับถ้าเปลี่ยนกดเป็นแรมก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับถ้าโจทย์บอกว่าต้องการสัญญาณsquare wave นะครับที่ความถี่5กิโลเฮิรตซ์แอมพลิจูด3โวลต์ peak to peak ผมก็ต้องไปเลือกฟังก์ชันก่อนว่าจะเอา square wave 5กิโลเฮิรตซ์ผมก็ต้องเลือก frequency นะครับคีย์ข้อมูลลงไปว่า5กิโลเฮิรตซ์นะครับแอมพลิจูด3โวลต์ peak to peak ผมก็ต้องเลือกก่อนว่ากดแอมพลิจูด3โวลต์ peak to peak นะครับจะพบว่าตัวรูปสัญญาณก็จะเปลี่ยนไปนะครับตามที่โจทย์สั่งนะครับเมื่อเราต้องการวาดลงกระดาษคำตอบเนี่ยน้องๆก็จะพบว่ามันวาดยากนะครับเราก็ต้องมาปรับที่ตัว oscilloscope นะครับก็ปรับง่ายๆแค่โวลต์ per dip กับ time per dip เท่านั้นนะครับแล้วก็ position ก็ปรับไปอยากได้เท่าไหร่อยากวาดยังไงถ้าน้องบอกว่าอยากวาดเยอะก็ให้มันถี่ๆกันหน่อยนะครับอยากวาดน้อยคุณก็ซูมเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นวิธีการใช้ฟังก์ชัน generator เบื้องต้นนะครับ